กำเนิดแห่งครุฑและนาคผู้มีบิดาคนเดียวกันเหตุจากการขัดแย้งของมารดาจนมารดาของครุฑต้องตกเป็นทาสแก่มารดาของนาคนำไปสู่การต่อสู้และชิงน้ำอมฤตมาถ่ายถอนมารดาด้วยความกตัญญูบทสรุปในตำนานกล่าวว่าอย่างไรไปติดตามได้ในศึกสายเลือดครุฑและนาคกำเนิดการต่อสู้และบทสรุปค่ะตามตำนานเทพกรณำของฮินดูเล่าว่าในอดีตการเนิ่นนานมาแล้วพระกัสสยปมุนีเทพบิดรผู้เป็นฤาษีที่มีฤทธิเดชมากองค์หนึ่งและเป็นผู้ให้กำเนิดเทพอีกหลายองค์ในศาสนาฮินดูชายาของพระกัสสยปะสององค์คือนางกัตทรุและนางวินตาซึ่งชายาทั้งสองต่างก็ไม่ค่อยลงรอยกันสักเท่าไหร่ค่ะทำให้มีการทะเลาะหรือขัดแย้งกันอยู่เสมอครั้งหนึ่งพระกัสสยปะได้ประทานพรให้นางกัตรุและนางวินตาให้พวกนางสามารถขอพรได้คนละ1 ข้อนางกัตรุได้ขอพรว่าขอให้นางมีโอรสจำนวนมากและแต่ละองค์ให้มีฤทธิ์เดชมากมายส่วนนางวินตาก็ขอพรว่าขอให้ตนเองมีโอรสเพียง2 องค์แต่ให้โอรสนั้นมีฤทธิ์เดชและอำนาจเหนือกว่าบรรดาของลูกนางกัตรุหลังจากขอพรเสร็จนางกัตรุได้ออกลูกเป็นไข่จำนวน 1,000 ฟองและนางวินตาออกลูกเป็นไข่จำนวน2 ฟองค่ะหลังจากนั้นเวลาได้ล่วงไป500 ปีบรรดาไข่จำนวน 1,000 ฟองที่เป็นลูกของนางกัตรุได้ฟักออกมาและกลายเป็นนาคถึง 1,000 ตัวเมื่อนางวินตาเห็นว่าไข่พันฟองที่เป็นลูกของนางกัตรุฟักออกมาแล้วก็ร้อนใจว่าทำไมลูกของตนไม่ฟักออกมาเสียทีด้วยความวู่วามนางวินตาจึงทุบไข่ฟองหนึ่งออกดูโดยความที่ไข่ฟองนั้นถูกทุบให้แตกก่อนเวลาอันสมควรโอรสที่กำเนิดออกมาเป็นเทพบุตรร่างกายจึงมีเพียงแค่ครึ่งตัวบนเท่านั้นโอรสนั้นนามว่าอรุณเมื่ออรุณเทพบุตรปรากฏร่างออกมาแล้วเห็นว่าตนเองไม่มีส่วนล่างช่วงขาลงไปก็โกรธนางวินตาผู้เป็นมารดาอย่างมากที่ทำให้ตนเองพิการด้วยความโมโหพระอรุณจึงสาปแช่งนางวินตาว่าขอให้นางวินตาตกเป็นทาสของนางกัตรุ500 ปีและถ้าจะพ้นคำสาปนี้ก็จะต้องรอจนกว่าโอรสองค์ที่2จะมาช่วยให้นางวินตาหลุดพ้นจากการเป็นทาสเมื่อสาปนางวินตาแล้วพระอรุณก็เหาะขึ้นไปบนท้องฟ้าทันทีภายหลังอรุณเทพบุตรก็ได้ไปเป็นสารถีให้กับสุริยเทพหรือพระอาทิตย์ค่ะหลังจากนั้นนางวินตาจึงเฝ้าอดทนรอไข่ฟองที่เหลือให้ฟักเป็นอย่างดีในวันหนึ่งนางกัตรุและนางวินตาได้ชวนกันทายว่าม้าอุจไฉสภะที่เป็นพาหนะของพระอาทิตย์นั้นมีขนสีอะไรนางวินตาบอกว่าม้านั้นมีขนสีขาวทั้งตัวส่วนนางกัตรุบอกว่าม้านั้นมีขนสีดำเมื่อความคิดเห็นไม่ตรงกันการท้าพนันจึงเกิดขึ้นซึ่งตกลงกันว่าถ้าใครทายผิดจะต้องตกเป็นทาสของอีกฝ่ายซึ่งนางกัตรุได้คิดอุบายให้ตนชนะในการท้าพนันครั้งนี้จึงแอบไปหาเหล่านาคบุตรของตนเองให้พวกนาคทั้ง1,000 ตัวแปลงกายเป็นขนสีดำไปแทรกอยู่บนตัวม้าเอาไว้เมื่อวันรุ่งขึ้นที่นางกัตรุและนางวินตาไปดูเพื่อพิสูจน์จึงพบว่าม้าอุจไฉสภะเป็นสีดำด้วยฤทธิ์ของเหล่านาคที่แปลงกายไปเป็นขนสีดำนั่นเองค่ะเมื่อผลเป็นเช่นนั้นแล้วนางวินตาเลยต้องตกเป็นทาสของนางกัตรุไปโดยปริยายตามคำสาปของอรุณเทพบุตรตามตำนานฮินดูกล่าวเพิ่มเติมว่านาคที่เป็นโอรสองค์โตของนางกัตรุนามว่าเสสนาไม่เห็นด้วยกับการกระทำของนางกัตรุผู้เป็นมารดาและน้องๆทั้งหลายที่ใช้เล่ห์เหลี่ยมในการเอาชนะนางวินตาจึงปลีกตัวไปจำศีลบำเพ็ญภาวนาอยู่ผู้เดียวเวลาผ่านไปผลของการบำเพ็ญเพียรจนมีฤทธิ์แก่กล้าพญาเสสนาคได้กลายเป็นพญานาค 1,000 เสียนมีรัศมีกายสีทองลำตัวยาวจนแทบไม่สิ้นสุดจึงได้นามว่าอนันตนาคราชจอมแห่งนาคทั้งปวงเมื่อพระพรหมได้ทราบถึงคุณธรรมของพญาอนันตนาคราชจึงได้ให้ไปขดตัวอยู่กลางเกษียณสมุทรเป็นแท่นบรรทมของพระนารายณ์ค่ะจนเวลาผ่านไปอีก500 ปีไข่ฟองที่2ของนางวินตาก็ถึงเวลาฟักเป็นตัวเปลือกไข่ค่อยๆปริเป็นรอยและมีแสงสีทองส่องสว่างออกมามีร่างหนึ่งพุ่งทะยานจากไข่ฟองนั้นปรากฏร่างเป็นพญาครุฑเต็มเปี่ยมไปด้วยอิทธิฤทธิ์ร่างกายสูงใหญ่น่าเกรงขามเมื่อครุฑได้กำเนิดขึ้นมาก็พบว่านางวินตามารดาของตนตกเป็นทาสของนางกัตรุและพวกนาคทำให้ตนเองต้องเป็นทาสเช่นเดียวกับแม่ของตนซึ่งครุฑมักจะถูกนางกัตรุและเหล่านาคใช้ให้พาบินข้ามมหาสมุทรไปชมธรรมชาติเสมอในวันหนึ่งครุฑได้ถามนางวินตาผู้เป็นมารดาว่าเหตุใดเราจึงต้องตกเป็นทาสของนางกัตรุนางวินตาจึงเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟัง
ครุฑก็สงสารมารดาจับใจจึงไปเจรจากับพวกนาคเพื่อถามหาวิธีไถ่ถอนมารดาให้พ้นจากการเป็นทาสพวกนาคจึงบอกกับครุฑว่าถ้าเจ้าอยากพ้นจากการเป็นทาสก็จงไปนำน้ำอมฤตที่เกิดจากการกวนเกษียณสมุทรที่ผู้ใดได้ดื่มกินก็จะมีพละกำลังมหาศาลและเป็นอมตะมาแลกครุฑจึงตกลงที่จะนำน้ำอมฤตมาให้กับพวกนาคถึงจะรู้ว่าหนทางการไปนำมานั้นยากลำบากยิ่งนักแต่ด้วยความกตัญญูต่อมารดาจึงเหาะทะยานสู่สวรรค์ทันทีเมื่อขึ้นไปถึงสวรรค์นั้นด้วยอิทธิฤทธิ์ของพระยาครุฑปีกที่กระพือก็ได้พัดพาฝุ่นตลบอบอวนไปทั่วบริเวณเหล่าเทวดาพากันตกใจยิ่งนักที่เห็นพญาครุฑบุกขึ้นมายังแดนสวรรค์ต่างก็พากันเข้าขัดขวางโจมตีด้วยฤทธิ์และอาวุธต่างๆแต่ก็ทำอันตรายใดๆแก่พญาครุฑไม่ได้แม้แต่น้อยครุฑสามารถป้องกันการโจมตีได้ทั้งหมดและที่สำคัญเมื่อพญาครุฑได้โจมตีกลับพวกเทวดาต่างก็ถอยร่นไม่มีใครต้านทานอิทธิฤทธิ์ของครุฑได้จากนั้นพญาครุฑได้เหาะพุ่งตรงไปยังที่เก็บน้ำอมฤตทันทีด่านแรกที่ต้องเจอคือเปลวไฟร้อนแรงดุจพระอาทิตย์ที่แผดเผาทุกสรรพสิ่งให้กลายเป็นจุลได้ครุฑจึงเนรมิตกายให้มีปากนับพันบินไปอมน้ำในแม่น้ำมาดับไฟนั้นให้มอดไปและสามารถเหาะผ่านไปได้แต่ทว่าเมื่อไปถึงด่านที่2มีกงจักรหมุนด้วยใบคมกริบพร้อมตัดขาดทุกอย่างได้ในครั้งเดียวครุฑจึงเนรมิตกายย่อส่วนลงบินลอดกงจักรผ่านไปอย่างรวดเร็วและด่านสุดท้ายพบพญานาค2 ตัวที่หากมองไปที่สิ่งใดสิ่งนั้นจะต้องถูกเผาไหม้เป็นจุลครุฑจึงใช้ปีกกระพือให้เกิดลมพายุพัดฝุ่นให้เข้าตาพญานาคทั้งสองแล้วจับพญานาคฉีกร่างเสียสิ้นผ่านเข้าไปนำน้ำอมฤตออกมาได้โดยไม่ได้ถือโอกาสดื่มน้ำอมฤตเสียเองพระนารายณ์ได้รับรู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจึงเสด็จมาปรากฏพระองค์ขวางหน้าครุฑไว้แล้วตรัสว่าทรงนับถือครุฑที่มีคุณธรรมถึงแม้ว่าจะชิงน้ำอมฤตไปได้แต่ไม่ฉวยโอกาสนั้นดื่มเสียเองตั้งใจนำกลับไปให้เหล่านาคเพื่อไถ่ถอนมารดาจากความเป็นทาสตามสัจจะจึงประทานพรให้ครุฑ2 ข้อครุฑจึงขอพรข้อแรกว่าขอให้ข้าพเจ้าเป็นอมตะไม่มีเวลาเจ็บไม่มีเวลาตายและข้อ2คือขอให้ข้าพเจ้าอยู่สูงกว่าพระองค์พระนารายณ์จึงประทานพรให้ครุฑเป็นอมตะโดยไม่ต้องดื่มน้ำอมฤตและให้ครุฑอยู่ประจำบนธงของพระองค์เพื่อจะได้อยู่สูงกว่าองค์พระนารายณ์ฝ่ายพญาครุฑเมื่อได้รับประทานพรแล้วก็ได้ให้พรแก่พระนารายณ์1 ข้อพระนารายณ์ก็เลยขอให้พญาครุฑเป็นพาหนะของพระองค์พญาครุฑได้ให้พรนั้นแก่พระนารายณ์เช่นกันแล้วพญาครุฑก็ทูลลาพระนารายณ์เดินทางต่อไปฝ่ายพระอินทร์เมื่อทราบว่าน้ำอมฤตถูกชิงไปก็ได้ติดตามพญาครุฑมาจนทันเพื่อแย่งชิงน้ำอมฤตคืนโดยพระอินทร์ใช้วัชระซึ่งเป็นเทพอาวุธเข้าต่อสู้แต่ก็ไม่สามารถทำอันตรายแก่ครุฑได้ครุฑจึงยุติการต่อสู้ลงแล้วกล่าวว่าข้าพเจ้านับถืออาวุธของท่านและนับถือท่านเพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจะยอมสละผลเส้นหนึ่งให้ร่วงลงสู่ปฐพีเพื่อเป็นการแสดงความเคารพพระอินทร์เมื่อเห็นดังนั้นจึงขอเจรจาสงบศึกและตรัสว่าขอให้ท่านคืนน้ำอมฤตแก่เราเพราะเราเกรงว่าหากเหล่านาคได้ดื่มน้ำอมฤตและเป็นอมตะแล้วจะกลับมาปองร้ายแก่เหล่าเทพเทวดาในภายหลังครุฑจึงตอบว่าแต่ข้าพเจ้าจะต้องนำน้ำอมฤตนี้ไปมอบให้พวกนาคเพื่อไถ่ถอนมารดาและตัวข้าพเจ้าให้พ้นจากความเป็นทาสตามสัจจะวาจาที่เคยให้ไว้แต่ไม่จำเป็นต้องให้พวกนาคดื่มน้ำอมฤตนี้เพราะฉะนั้นเมื่อข้าพเจ้ามอบน้ำอมฤตนี้ให้พวกนาคแล้วพระองค์จงหาทางชิงน้ำอมฤตนี้กลับไปก่อนที่พวกนาคจะได้ดื่มเถิดพระอินทร์พอใจในข้อเสนอนี้และอำนวยพรให้ครุฑสามารถจับนาคมาเป็นอาหารได้ตามประสงค์เมื่อตกลงกันได้ครุฑก็รีบเหาะนำน้ำอมฤตมามอบให้แก่เหล่านาคที่รอคอยอยู่และบอกเหล่านาคว่าถ้าได้นำน้ำอมฤตมาให้พวกท่านแล้วและจะวางลงบนที่มีหญ้าคานี้รองอยู่พวกท่านจงชำระร่างกายให้สะอาดแล้วดื่มน้ำอมฤตนี้เถิดและจงกล่าวยินยอมให้มารดาของข้าพ้นจากความเป็นทาสตั้งแต่เดี๋ยวนี้เหล่านาคได้เห็นน้ำอมฤตก็ดีใจมากกล่าวยินยอมให้นางวินตาพ้นความเป็นทาสซึ่งก็เป็นไปตามการแก้คำสาปที่อรุณเทพบุตรบอกไว้ว่าโอรสองค์ที่2ของนางวินตาจะมาช่วยแก้คำสาปจากการเป็นทาสให้นะคะแล้วเหล่านาคก็พากันลงไปชำระกายในน้ำเพื่อที่จะได้กลับมาดื่มน้ำอมฤตในขณะนั้นเองพระอินทร์ที่ได้ติดตามและแฝงตัวดูอยู่ก็มาชิงน้ำอมฤตกลับคืนไปและห่อสู่สวรรค์ทันทีโ
ดยที่พวกนาคไม่ทันรู้ตัวเลยล่ะค่ะเมื่อเหล่านาคกลับมาพบว่าหม้อน้ำอมฤตนั้นได้อันตรธานหายไปแล้วจึงพากันไปเลียใบหญ้าคาเพราะหวังว่าจะมีน้ำอมฤตหยดติดอยู่บ้างแต่คมของหญ้าคาก็ได้บาดลิ้นนาคจนกลายเป็นสองแฉกพวกงูทั้งหลายจึงมีลิ้นสองแฉกตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะเรื่องราวภายหลังจากนั้นอย่างที่ได้เล่าไปแล้วนะคะว่าครุฑได้รับพรจากพระอินทร์ให้จับพญานาคกินเป็นอาหารได้จากนั้นเหล่าครุฑทั้งหลายจึงจับพวกนาคเป็นอาหารเรื่อยมาเวลาครุฑจะจับนาคก็บินลงมาเหนือน้ำกระพือปีกให้น้ำแหวกออกจนเห็นตัวนาคแล้วใช้กรงเล็บยิ้วจับบริเวณหัวของนาคพาเหาะไปยังถิ่นอาศัยแล้วเลือกกินส่วนที่เป็นมันเหลวของนาคแล้วก็ทิ้งร่างที่เหลือลงในมหาสมุทรค่ะพวกนาคจึงพากันหาวิธีเพื่อที่จะได้ไม่ให้ครุฑบินลงมาโฉบพวกตนไปเป็นอาหารได้โดยพยายามกลืนก้อนหินใหญ่ๆลงไปเพื่อถ่วงน้ำหนักตัวให้มากและเมื่อครุฑบินมาโฉบก็ไม่สามารถดึงนาคขึ้นมาได้เพราะน้ำหนักมากแถมครุฑบางตัวยังถูกคลื่นซัดจมลงไปในน้ำเสียอีกพวกครุฑจึงได้คิดหาวิธีที่จะจับนาคขึ้นมากินโดยง่ายเหมือนเดิมโดยครุฑได้ไปที่สำนักชีเปลือยผู้หนึ่งที่คุ้นเคยกับเหล่าครุฑและพวกนาคเป็นอันดีแล้วบอกว่าพวกข้าพเจ้าไม่สามารถโฉบพวกนาคขึ้นมาเป็นอาหารได้โดยง่ายดังเช่นที่ผ่านมาต้มน้ำไปเป็นอันมากขอให้ท่านลองหลอกถามพวกนาคให้หน่อยเถิดว่ามีกลวิธีอย่างใดชีเปลือยที่เป็นพวกผู้ศีลก็รับปากวันต่อมาเหล่านาคแวะมาหาชีเปลือยก็ได้เยินยอและหลอกถามว่าพวกท่านมีวิธีเด็ดๆอะไรหรือพวกครุฑถึงไม่สามารถจับไปเป็นอาหารได้อย่างเมื่อก่อนจนถึงถ่วงพวกครุฑจมน้ำเป็นอันมากเสียท่าไปเลยทีเดียวพวกนาคก็บอกว่าท่านอย่าไปบอกใครนะพวกข้าใช้วิธีกลืนหินหนักไปถ่วงร่างเวลาครุฑบินมาโฉบที่ด้านหัวร่างกายส่วนปลายก็จะห้อยลงและหินก้อนหนักๆในท้องก็จะถ่วงไว้ครุฑจึงยกได้ช้าพอคลื่นซัดมาพวกครุฑก็เลยจมน้ำไปชีเปลือยจึงตะล่อมถามต่อไปอีกว่าโอ้โหยอดเยี่ยมแล้วถ้าแบบนี้ครุฑก็ไม่สามารถจับพวกท่านได้อีกเลยสิแล้วจะมีวิธีอื่นจับพวกท่านได้อีกไหมล่ะเนี่ยพวกนาคประมาทจึงตอบไปว่าท่านชีเปลือยก็อย่าไปเล่าให้ใครฟังเลยนะไม่งั้นพวกข้าตายหมดแน่ๆถ้าจะจับพวกข้าแล้วก็ต้องจับทางหางไปหัวพวกข้าลงมาเพราะจะทำให้พวกข้าสำรอกหินที่กลืนไว้ออกมาตัวก็จะเบาครุฑก็จะจับพวกข้าได้ง่ายแต่อย่าไปบอกใครนะชีเปลือยก็ได้รู้ความลับของเหล่านาคในวันนั้นเองเมื่อวันต่อมาครุฑได้กลับมาถามชีเปลือยก็บอกความลับนั้นไปจนหมดสิ้นทำให้เมื่อครุฑไปจับนาคว่าเป็นอาหารจึงจับจากหางโฉบขึ้นมาให้นาคห้อยหัวลงสะบัดจนก้อนหินในท้องไหลออกมาจนหมดสิ้นแล้วก็นำนาคไปเป็นอาหารเช่นเดิมค่ะด้วยเหตุนี้เราจึงได้เห็นจิตรกรรมที่เป็นรูปครุฑหยุดนาคโดยมือครุฑจับหางนาคชูขึ้นและใช้เท้าจับหัวนาคอยู่เบื้องล่างนั่นเองค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะคลิปนี้ก็ลองมาฟังตำนานเกี่ยวกับครุฑและนาคกันดูบ้างนะคะจริงๆแล้วมีเรื่องเล่าครุฑและนาคจากหลากหลายตำนานเลยค่ะเช่นฝั่งอินเดียฝั่งฮินดูฝั่งอินโดใครเคยได้ยินตำนานแบบไหนลองมาคอมเมนต์เล่าให้เราฟังกันได้นะคะถ้าคลิปนี้มีข้อมูลใดตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้เทพด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ